นิสัยอะไรที่ทำให้เราเนี่ยอยู่ในพลังงานผู้หญิงได้มากขึ้นนะคะคือจิตวิญญาณของเราเป็นจิตวิญญาณที่ทรงพลังมากๆแต่เราเนี่ยมาอยู่ในร่างกายที่ติดกับการเอาตัวรอดเหมือนเป็นครึ่งจิตวิญญาณที่ทรงพลังแต่อยู่ในร่างกายที่เป็นครึ่งสัตว์นะคะคลิปนี้อลิซไม่ได้มาบอกว่าทุกคนควรใช้แต่พลังงานเพศหญิงเท่านั้นนะไม่ใช่นะคะฮัลโหลค่ะทุกคนสวัสดีนะคะอลิซนะคะในคลิปวิดีโอนี้ค่ะเราจะมาเจาะลึกเพิ่มเติมกันในเรื่องของ habits to live a more feminine life หรือว่านิสัยอะไรที่ทำให้เราเนี่ยอยู่ในพลังงานผู้หญิงได้มากขึ้นนะคะคืออลิซชอบในเรื่องของ feminine energy มากๆแล้วก็เชื่อว่าถ้าคุณอยู่ในเส้นทางของจิตวิญญาณการใช้ชีวิตในพลังงานผู้หญิงจะเป็นสิ่งที่ดีนะคะในคลิปนี้อลิซจะมาบอกด้วยว่าการใช้ชีวิตแบบ feminine energy เนี่ยทำยังไงแล้วก็ feminine energy คืออะไรนะคะก็มาเริ่มกันที่ feminine energy คืออะไรกันแล้วกันนะคะ feminine energy หรือว่าพลังงานผู้หญิงนะคะก็เป็นพลังงานเกี่ยวกับการบำรุงรักษาพลังงานเกี่ยวกับความคิดสร้างสรรค์ความเมตตาการที่ flow ไปกับธรรมชาติแล้วก็เป็นพลังงานที่ฟังสัญชาตญาณของตัวเองค่ะซึ่งเหมาะมากๆถ้าคุณอยู่ในเส้นทางของจิตวิญญาณนะคะเหมาะมากๆที่จะใช้ชีวิตอยู่ในพลังงานของเฟมินินซะส่วนใหญ่นะคะหนึ่งสิ่งที่คนเข้าใจผิดมากๆเกี่ยวกับพลังงานเฟมินินเลยก็คือพลังงานผู้หญิงก็ต้องเท่ากับผู้หญิงเท่านั้นแหละที่จะมีพลังงานผู้หญิงได้ไม่จริงเลยค่ะพลังงานเฟมินินไม่เกี่ยวอะไรกับอัตลักษณ์ทางเพศเลยนะทุกคนสามารถมีพลังงานผู้หญิงได้ทั้งสิ้นค่ะแล้วก็ไม่จำเป็นที่จะต้องมีแค่พลังงานผู้หญิงอย่างเดียวนะคะหนึ่งคนสามารถมีได้ทั้งพลังงานผู้หญิงแล้วก็พลังงานผู้ชายทุกๆอย่างเนี่ยมันเกี่ยวแค่กับความรู้สึกภายในของคุณแล้วก็วิธีการมองโลกภายนอกของคุณเท่านั้นค่ะเรามาคุยกันถึงเรื่องพลังงานเพศชายกันก่อนดีกว่าค่ะเพื่อทุกคนจะได้เคลียร์มากขึ้นว่าพลังงานเพศชายกับพลังงานเพศหญิงเนี่ยมันแตกต่างกันยังไงนะคะพลังงานเพศชายอะค่ะมันจะเกี่ยวกับการปกป้องเกี่ยวกับการที่เราทำอะไรเพื่อให้บรรลุเป้าหมายโฟกัสกับ goals อะไรแบบนี้นะคะซึ่งเป้าหมายของคลิปนี้อลิซไม่ได้มาบอกว่าทุกคนควรใช้แต่พลังงานเพศหญิงเท่านั้นนะไม่ใช่นะคะเพราะว่าอลิซมองว่าทุกคนมีธรรมชาติที่ไม่เหมือนกันบางคนผู้หญิงบางคนอาจจะมีธรรมชาติแบบที่เป็นพลังงานเพศชายเลยก็ได้อย่างที่อลิซเคยให้ example ไปว่าอย่างคุณแม่ของอลิซธรรมชาติของเขามันเป็นพลังงานเพศชายแล้วเขาก็ไม่รู้สึกเหนื่อยรู้สึกเครียดด้วยคือธรรมชาติของแต่ละคนมันไม่เหมือนกันค่ะฉะนั้นให้ทุกคนลองหาธรรมชาติของตัวเองว่าเราเป็นแบบไหนนะคะถ้าพลังงานเพศชายมันไม่ได้ใช่ของคุณมันไม่ใช่ธรรมชาติของคุณน่ะคุณก็จะรู้สึกเครียดง่ายรู้สึกเหนื่อยง่ายแล้วคุณก็จะเจ็บป่วยได้ง่ายค่ะในทางกลับกันค่ะพลังงานผู้หญิงจะเป็นพลังงานที่เกี่ยวกับการแบบฟังสัญชาตญาณเปิดกว้างอุดมสมบูรณ์ฉะนั้นถ้าคุณใช้พลังงานเพศหญิงในการทำงานคุณจะทำในสิ่งที่มีอยู่และคุณก็จะปล่อยให้สิ่งที่คุณปรารถนาให้สิ่งนั้นเนี่ยมันมาเองโดยธรรมชาติโดยคุณจะใช้วิธีนี้กับทุกสิ่งก็ได้นะคะไม่จำเป็นที่จะต้องเป็นกับการงานคุณสามารถรู้สึกถึงความอุดมสมบูรณ์นี้ได้กับสุขภาพการเงินแล้วก็ทุกๆอย่างในชีวิตค่ะทุกคนรู้ไหมว่าสมัยก่อนในประวัติศาสตร์นะคะโลกของเราเนี่ยใช้ชีวิตแบบพลังงานเพศหญิงกันซะส่วนใหญ่ค่ะสถานที่ที่ represent ความเป็น feminine energy ได้ดีมากๆเลยนะคะคือวิหารเดนเดราหรือ Hathor Temple ที่อียิปต์ค่ะอลิสขอมา include เรื่องของancient Egypt หรือว่าประวัติศาสตร์หน่อยนะคะเพราะว่ามันเป็นสิ่งที่อลิสชื่นชอบมากๆคือที่ Hathor Temple เนี่ยนอกจากมันจะมีเรื่องของ Dendera Rite ที่มันจะเป็นเหมือนหลอดไฟที่คนคิดว่าเป็นเอเลี่ยนที่แบบมาเผยแพร่หลอดไฟให้ทุกคนในสมัยนั้นได้รับรู้หรือเรื่องของ Dendera Zodiac ที่จะเป็นแบบเหมือนรูปจากราศีที่ Hathor Temple แล้วนะคะคือจริงๆแล้วเนี่ยTemple นี้ค่ะมันเป็นวิหารที่ทำมาเพื่อเหมือนบูชาเทพเจ้า Hathorเทพเจ้า Hathor นะคะโทษทีจริงๆภาษาไทยต้องเรียกว่าเทพีเนาะเทพี Hathor ค่ะเป็นเทพีที่เป็นสตรีและมีเขาเป็นวัวนะคะแล้วก็มีพระอาทิตย์อยู่ตรงกลางฉะนั้นเนี่ยเทพี Hathor เนี่ยค่ะเขาจะเหมือน represent ความเป็นแม่แล้วความเป็นแม่มันก็ไปเชื่อมโยงกับวัวซึ่งสมัยก่อนนะคะสัตว์ที่ให้นมกับคนแล้วก็ให้นมกับสัตว์อื่นเนี่ยก็คือวัวมันก็คือ represent ความเป็นแม่ถูกไหมคะซึ่งวัวเนี่ยค่ะมันก็มีความเชื่อมโยงกับทางช้างเผือกภาษาอังกฤษเนี่ยเขาก็เลยถึงเรียกว่า Milky Way หรือทางน้ำนมทุกคนเห็นความเชื่อมโยงกันไหมคะซึ่งสิ่งที่น่าแปลกใจก็คือ
ทางฮินดูเขาก็จะมองว่าวัวเนี่ยเป็นแม่เห็นวัวศักดิ์สิทธิ์แล้วก็จีนโบราณด้วยเช่นกันถูกไหมคะซึ่งวิหาร Hathor Temple เนี่ยเขาทำมาเพื่อบูชาเทพเจ้า Hathor เพราะว่าเขามองว่าเทพเจ้า Hathor represent ความเป็นการให้กำเนิดความงามสุขภาพแล้วก็ความสนุกสนานแบบนี้นะคะเขาก็เลยนิยมที่จะบูชาเทพี Hathor แล้วก็เขาก็เชื่อด้วยว่าเทพีฮาโธรเนี่ยจะคุ้มครองฟาโรห์ค่ะมันก็เลยทำให้เรามองเห็นว่าคนสมัยก่อนเนี่ยเขามีพลังงาน feminine energy กันซะส่วนใหญ่เขาเชื่อในเรื่องของแล้วก็บูชาเทพีฮาโธรเพราะว่ามันคือความสวยงามมันคือเหมือนเป็น mother อ่ะทุกคนก็เป็นอะไรที่ค่อนข้างน่าสนใจนะคะแต่น่าเสียดายที่เป็นวิหารที่เหมือนหลงเหลืออันสุดท้ายๆของบนโลกนี้ค่ะที่เกี่ยวกับ feminine energy นะคะเพราะว่าหลังจากนั้นนะคะโลกเราเนี่ยก็เปลี่ยนเป็น masculine energy นะคะไม่ใช่ masculine energy ไม่ดีนะคะแต่ว่าด้วยความที่โลกเนี่ยมี masculine energy ที่มากเกินไปมันก็เลยจะเกิดการที่มีอาณานิคมเกิดขึ้นเกิดในเรื่องของคนที่มีอีโก้ที่สูงจนเกินไปจนเกิดแบบการขัดแย้งที่ค่อนข้างเยอะค่ะทีนี้นะคะเมื่อทุกคนรู้แล้วว่าพลังงานผู้หญิงกับผู้ชายแตกต่างกันยังไงค่ะอลิซอยากจะมาเจาะลึกเพิ่มเติมในเรื่องของ feminine energy ค่ะเพราะว่าในคลิปที่แล้วเนี่ยอลิซได้พูดว่าอลิซเคยประจำเดือนไม่มาเกือบปีแล้วพอตัวเองกลับมาใช้ชีวิตแบบพลังงานผู้หญิงทุกๆอย่างในร่างกายมันก็ flow มากขึ้นอันนี้เนี่ยอลิซอยากจะให้ advice กับคนที่ไม่ได้เป็นโรคนะคะไม่ได้เป็นโรคอะไรที่เกี่ยวกับทางมดลูกนะถ้าแบบมันไม่มาเฉยๆมาหรือมาไม่ปกติโดยที่ไม่ได้มีอะไรที่ผิดปกติกับมดลูกของคุณเนี่ยค่ะลองใช้วิธีการนี้ดูนะอย่างแรกค่ะคืออลิซทำ spiritual practice ซึ่ง spiritual practice ของอลิซไม่ได้มีคริสตัลไม่ได้มีเทียนมาจุดไม่ได้มีอะไรที่แบบเป็นเหมือนคนอื่นเขานะคะสำหรับอลิซคืออลิซแค่ใช้แค่ตัวของอลิซเองคืออลิซทำสมาธิแล้วก็อยู่กับตัวเองซะส่วนใหญ่ค่ะคือเวลาที่เราอยู่กับสังคมคนภายนอกค่อนข้างมากค่ะบางทีเราจะลืม relationship ที่เรามีกับตัวเราเองเราจะลืมความสัมพันธ์ว่านี่ฉันมาถูกทางแล้วใช่ไหมนี่คือสิ่งที่ฉันต้องการจริงๆแล้วใช่ไหมบางทีเรากำลังเดินตามรอยเท้าของคนอื่นโดยที่เราไม่รู้ตัวก็ได้ค่ะให้คุณกลับมาอยู่กับตัวเองนะคะสักพักหนึ่งเพื่อที่จะทำ self reflection ว่านี่คือทางที่ฉันไปแล้วใช่ไหมนี่ถูกแล้วใช่ไหมนี่คือสิ่งที่เป็น sole purpose ของฉันแล้วจริงๆใช่ไหมคะเหมือนกลับมาทบทวนชีวิตของตัวเองแบบนี้ด้วยการทำสมาธิแบบ mindfulness ถ้าใครเพิ่งเริ่มต้นอลิซแนะนำอยากให้เริ่มทำสมาธิแบบ mindfulness ก่อนเพราะว่าถ้าคุณน่ะเป็นคนที่คิดมากตลอดเวลาแล้วคุณไปทำสมาธิ visualization แบบเดียวอะค่ะมันจะเป็นอะไรที่เหมือนคิดแล้วคิดอีกอะไม่ได้ให้สมองพักเลยอะก็ลองใช้การทำสมาธิแบบ mindfulness ควบคู่ไปค่ะกับการทำสมาธิแบบ visualization นะคะซึ่งการ visualize ก็คือทุกคนสามารถหาได้ในช่องของ Alice นะคะที่จะเป็นการจินตนาการเพื่อที่ทำให้ตัวเองแบบรักตัวเองมากขึ้นหรือว่ามีความ confidence มากขึ้นอย่างเงี้ยค่ะก็สามารถหาได้ในช่องของ Alice นะคะถ้าในเรื่องของ mindfulness Alice ก็เคยทำคลิปไว้ให้ก็จะเป็นคลิป30นาทีนะคะที่แปลจากของ Dr. Joe Dispenza ก็ลองไปใช้ในคลิปนั้นได้ค่ะข้อที่2ค่ะคือการเข้าถึงอารมณ์มากกว่าความคิดอันนี้เนี่ยคือสิ่งที่คุณผู้ชายสามารถไป adapt ใช้ได้เลยนะคะรับรู้ว่าตอนนี้ความคิดที่มันผุดขึ้นมาตอนนี้มันเป็นอีโก้หรือเปล่ามันใช่อัตตาตัวตนหรือเปล่าเพราะว่าหลายครั้งที่คนที่ใช้ชีวิตแบบ masculine energy เนี่ยจะหลวมตัวว่าความคิดเนี่ยเป็นของฉันซึ่งจริงๆแล้วความคิดนั้นเป็นความคิดที่เป็นอัตตาเป็นอีโก้ที่มันก็คือหลุมพรางในชีวิตนะคะก็ให้คุณเนี่ยสังเกตความคิดว่าเนี่ยความคิดที่ผุดขึ้นแล้วก็ดึงสติกลับมาอยู่กับปัจจุบันเพราะว่าอีโก้หรืออัตตาไม่สามารถมีอยู่ได้ถ้าเราไม่ยึดนะคะแล้วก็เข้าถึงอารมณ์ให้มากขึ้นฟังสัญชาตญาณของตัวเองให้มากขึ้นอยู่กับอารมณ์ให้มากขึ้นเวลาทำงานนะคะใส่อารมณ์ให้กับมันเวลาทำอะไรที่ออกมาเป็นชิ้นนะคะใส่ energy ใส่อารมณ์ไปให้กับมันทำให้เรา connect กับ feminine energy ได้มากขึ้นแล้วเราก็จะ relax มากขึ้นแล้วเมื่อเรา relax มากขึ้นนะคะทุกคนสังเกตไหมว่าความคิดดีๆไอเดียดีๆมันจะผุดขึ้นมาเองเป็นธรรมชาติเพราะว่าสมองของเราเนี่ยมันอยู่ในคลื่นอัลฟานะคะข้อต่อไปก็คือการที่ relax มากขึ้นโดยการที่อยู่กับธรรมชาติเมื่อคุณน่ะอยู่กับธรรมชาติมากขึ้นนะทุกคนอลิซเอาหัวเป็นประกันเลยว่ามันจะมีจุดหนึ่งที่คุณน่ะมีความรู้สึกว่า
Oh my god this life is so freaking good ถึงแม้ว่าคุณจะเจออะไรในชีวิตมานะคะถ้าคุณอยู่กับธรรมชาติไปสักพักหรือว่าคุณนั่งสมาธิไปอยู่ในจุดที่อลิซไม่แน่ใจว่าภาษาไทยเรียกว่าอนัตตาหรือเปล่านะอลิซไม่แน่ใจนะคะแต่เมื่อคุณอยู่ในความรู้สึกว่างและเหนือว่างมันจะมีความรู้สึกเต็มอะค่ะในความรู้สึกเต็มนั้นน่ะมันเป็นความรู้สึกว่า how amazing it is that we are living in this planet Earth เพราะว่าถ้าเป็นจิตวิญญาณเฉยๆอะค่ะชีสเค้กก็ไม่ได้ชิมนะช็อกโกแลตก็ไม่ได้ชิมเนาะไม่รู้นะว่าช็อกโกแลตรสชาติเป็นยังไงอะคือเราจะมองว่าผู้หญิงทุกรูปร่างตึกหรือต้นไม้หรือทุกอย่างที่เราเห็นนะคะ Oh my god so freaking beautiful เพราะว่ามันคือธรรมชาติและเราได้โอกาสมาเห็นทั้งหมดเนี้ยเพราะว่าเรามีร่างกายเพราะว่าเราอยู่ในมิติที่3นี้ก็อยากให้ทุกคนนะคะเชื่อมต่อกับจิตวิญญาณภายในของตัวเองให้มากขึ้นนอกจากการทำสมาธิก็คือการเชื่อมต่อกับจิตวิญญาณภายในด้วยการอยู่กับธรรมชาติมากขึ้นแล้วก็ตัดความเครียดออกไปจากชีวิตตัดคนท็อกซิกออกไปจากชีวิตที่ไม่มีประโยชน์อะไรกับชีวิตเราเลยด้วยนะคะและข้อสุดท้ายค่ะคือ connect กับสนามควอนตัมค่ะไม่ว่าคุณจะใช้เสียงนำสมาธิของอลิซหรือของใครก็ตามนะคะอยากให้ทุกคนมองว่าเวลาที่ connect กับสนามควอนตัมอะค่ะมันจะเป็นการหย่อนเมล็ดมันจะเป็นการที่ send signal บอกสนามว่า hey this is the signal อันนี้นะที่ฉันส่ง signal ให้นะแบบนี้นะคะแล้วเวลาที่คุณใช้ชีวิตในชีวิตประจำวันอย่าคาดหวังว่าเอ๊ะมาหรือยังนะเมื่อไหร่จะมานะเราแพลนอันนี้ดีกว่าเพื่อให้สิ่งนั้นเนี่ยมันมาหาเราตรงนี้นะไม่ต้องไปบอกอะไรจักรวาลว่าจะให้สิ่งนั้นเนี่ยมาในชีวิตของเรายังไงหรือเมื่อไหร่ค่ะเพราะว่าถ้าสิ่งนั้นเนี่ยมันจะมานะคะมันจะมาในแบบที่เซอร์ไพรส์เรามันจะต้องมาในแบบที่เอ้ามาแล้วเหรอเอ้าเซอร์ไพรส์อะค่ะทุกคนไม่ต้องคาดหวังนะคะใช้ชีวิตอยู่กับปัจจุบันค่ะแต่เมื่อคุณใช้ชีวิตอยู่กับปัจจุบันแล้วก็แบบเหมือนใช้ชีวิตแบบโอเค it will come เหมือนมีความเชื่อแล้วก็รู้ว่ามันจะมาแน่นอนเพราะว่าคุณได้หย่อนเมล็ดไปในนั้นแล้วอ่ะคุณก็จะ relax แล้วคุณก็จะเครียดน้อยลงแล้วคุณก็จะแบบเชื่อมต่อกับธรรมชาติด้วยนะคะก็คือใช้ชีวิตแบบ feminine energy เลยนะคะซึ่งเสียงนำสมาธิควอนตัมอันเก่าของอลิซเนี่ยอลิซเลิกขายไปแล้วนะคะตอนนี้เนี่ยเป็นเสียงสมาธิควอนตัมอันใหม่ซึ่งเป็นเสียงที่อลิซตั้งใจทำมากๆเพราะว่าเป็นเสียงที่ไม่เหมือนเดิมราคาสูงขึ้นเพราะว่าอลิซไปซื้อลิขสิทธิ์มาซึ่งลิขสิทธิ์ค่อนข้างแพงค่ะซึ่งทางโปรดักชันที่อลิซไปซื้อลิขสิทธิ์มาเนี่ยค่ะเขาเป็นผู้เชี่ยวชาญทางด้านการทำเสียงสมาธิโดยเฉพาะเป็นเสียงที่ทำมาเพื่อให้สมองของคุณนะคะอยู่ในคลื่นเตต้าโดยเฉพาะเลยค่ะทำให้หลายๆคนนะคะที่ใช้เสียงนำสมาธิของอลิซก็จะบอกว่าใช้แล้วง่วงจังเลยใช้แล้วแบบหลับสนิทมันจะต้องหลับสนิทเลยค่ะเพราะว่าเสียงมันทำมาเพื่อให้คุณอยู่ในจุดกึ่งหลับกึ่งตื่นโดยเฉพาะเลยค่ะก็ถ้าคุณซื้ออันเก่าไปแล้วค่ะอันนี้ไม่จำเป็นนะคะอันใหม่เสียงแบ็กกราวด์ข้างหลังมันเปลี่ยนไปเฉยๆแต่ว่าการนำสมาธิของอลิซเหมือนเดิมค่ะแต่หลังจากนี้ก็จะมีวอลลุ่ม2 3 4อะไรอย่างเงี้ยออกมานะคะก็ฝากติดตามกันด้วยนะคะทุกคนก็ทั้งหมดนี้คือสิ่งที่อลิซแชร์เพื่อที่จะทำให้แบบว่าทุกคนอยู่ในแบบ feminine energy ได้มากขึ้นนะคะถ้าใครสนใจเสียงนำสมาธิสู่สนามควอนตัมของอลิซก็สามารถกดดูได้ที่ลิงก์ Eco Mobi ด้านล่างนี้เลยนะคะแล้วก็ถ้าคุณเนี่ยอยากคอมเมนต์อะไรเกี่ยวกับเรื่องที่อลิซเล่าก็คอมเมนต์มาได้หรือว่าถ้าอยากให้อลิซพูดอะไรในคลิปหน้าเนี่ยก็บอกมาได้เลยนะคะเดี๋ยวอลิซจะไปหาข้อมูลเพิ่มเติมนะคะส่วนในวันนี้สวัสดีค่ะทุกคน see you next time